ก็ขัดให้ใช่จะไปจ่ายจำจ่ายแกไปท่าให้มาฉับป้าเขาแห่ไปท่าท่าไทยตาให้เปียดตาวันเดินเรียนเทตุไก่ตะโมเนี่ยไปห้ามจะตีพ่อขู่พ่อตีอาตีขู่ป้าเด็กเลี้ยงอยู่ใช่ไหมเป็นกันนะหิงเนี่ยตั้งน่ะหิงเนี่ยเต็ม